ครับสวัสดีครับผมพลอยแล้วครับก่อนครับพี่สาวแม่เมื่อนี้ที่มาเกี่ยวขอผู้ใดมองใดไปติดตามชมเลยครับครับเมื่อนี้มาเกี่ยวเขาแม่บุญครับบ้านแม่ครับเขาเพิ่นคือยังเขียวอยู่ครับเกี่ยวเขาท่ามกลางบรรยากาศร่มเย็นครับช่วงบ่ายครับบ่าย2ไปติดตามเลยครับครับตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาแม่บุญอยู่ครับเขาเหนียวครับหน้าปี63ครับท่ามกลางบรรยากาศท้องฟ้าที่งดงามครับพี่น้องครับโอ้ยคิดว่าจะเป็นสมัยเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นครับสมัยเป็นวัยรุ่นโอ้ยข้านนี่ขี้ข้านเห็ดหน้าครับพี่น้องครับขอเศร้าไหมกันครับเมื่อยปาก
ครับมื้อนี้ขอให้หลายๆคลิปไปเด้อครับมื้อนี้เพราะว่าพ่อรถคนในทางเดียวกันครับทางตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงครับเพราะว่าโดนพ่อกันที่หนึ่งครับพี่น้องครับครับเกี่ยวเขาท่ามกลางบรรยากาศดีครับมีนกแซงแซวบินไปบินมาอยู่ครับช่วงยามมื้อแลงครับบ่ายสองอากาศกำลังดีครับเกี่ยวเขาด้วยไทยเสียงยนต์การเกษตรครับยุค 4.0 ครับรถเกี่ยวเขาเพื่อการเกษตรครับของเสียสร้างบอกครับบ้านหนองหินตำบลหนองหินนะครับอำเภอเมืองสวงจังหวัดระยองครับผู้ใดกสิมาติดต่อไปก็ได้เด้อครับมาหาในนาปุ๋ยครับเสียปุ๋ยครับเสียปุ้ยธรรมชาติสวยงามครับตอนนี้ผมก็บันทึกภาพด้วยกล้องโทรศัพท์Redmi Note 8ครับภาพบรรยากาศที่สวยงามครับ
เพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวจังน้อยเด้อครับเพราะว่าภาพบรรยากาศสวยงามมิหลีครับไทยเสียงย่นต์การเกษตรครับยุค 4.0 ครับเอาเกี่ยวข้าวเมาเพิ่นว่าไปยังเดี๋ยวเอาไปให้ผิดทางต้องเอาไปฟังขวาที่ได้เอาครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวแม่บุญอยู่ข้าวเหนียวข้าวเมาว่าสัตว์เดี๋ยวบอกว่าผิดเด้อเป็นข้าวเมาขายครับเพิ่นจะเป็นข้าวเมาบ่แมงว่าเพิ่นเกี่ยวจะไปเฮ็ดข้าวเมาขายครับเพิ่นว่าทั้งสั้นผมไม่ได้ว่าผิดตัวแม่นครับแม่นเพิ่นเกี่ยวเอาไปเฮ็ดข้าวเมาครับข้าวเหนียวหน้าปี 63ตอนนี้เกี่ยวครั้งที่ 3ครับพวนเสียเพิ่นครับเสียสอท่อเพิ่นพวนครับพติลงสอท่อเขต2สมาชิกสภาเทศบาลมันแม่ครับครับพติลงสอท่อตัวเขต2ครับบ้านแม่หมู่2ด้านของยี่ด้านของก็ซื้อเนี่ยจะได้เงินเนี่ยซื้อดีหนักไม่หนักไม่แพงซื้อเกี่ยวไปไม่ได้เกี่ยวแล้วไม่ได้เห็นได้หน้าตรงนี้ผมไปเกี่ยวกันเห็นเอาเลยนี่นะ
ลูกแล้วข่อยว่าไปเฮ็ดกรรมเพราะยำปีเขาข่อยเฮ็ดแปลนแล้วเขาเฮ็ดแปลนแล้วข่อยจะเรียนลงน้องนะนี่ที่เป็นไรเจ้าน่ะเอาพูดแม่ว่าพูดแม่เขาตีแม่ครับหลังจากเกี่ยวแล้วเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถปิกอัพเด้อครับครับก็อย่าลืมกดติดตามกันเลยกดแชร์ก่อนค่ำที่3มันแมทเด้อครับพี่น้องครับหักก่อนค่ำนิดคอยโดนครับก่อนค่ำเบาผู้หายใหญ่บันแมทครับก่อนค่ำคนจนครับพี่น้องครับมาครับผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นไปเกี่ยวเขากับมาครับเสียปุ้ยอยู่นี่แหละครับว่าที่สมัครผู้สอท่อเขียน2บ้านแมทนี่นะครับเปล่ามากำลังเกี่ยวอยู่เนี่ยอากาศกำลังดีครับเกี่ยวเขาด้วยรถไถเสียงยนต์การเกษตรครับตอนนี้ไทยเสียงกำลังเกี่ยวข้าวเมาอยู่ครับไอ้ที่ข้าวเขียวๆนี่แหละครับข้าวเหนียวรถเพิ่นมาจากไอ้ตำบลหนองหินครับอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวหน้าแม่บุญอยู่ครับข้าวเหนียวหน้าปี63ครับเพิ่นจะไปเฮ็ดข้าวเมาขายครับครับสุดท้ายนี่ผมขอจ่ายไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ
ครับไปแล้วครับผม